วัสดีทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาที่มหาวิทยาลัย วันนี้ผมเอากล้องฟิล์มอีกอันหนึ่งวันนี้ช่วงนี้จะเป็นกล้องฟิล์มเยอะนะ ไปไหนก็จะเอาไปด้วย ทำอย่างอื่นก็เลยไม่ตัดสักที กล้องฟิล์มก็จะเยอะหน่อยนะ ทนดูหน่อยนะครับ ได้ Olympus 35 EC มา เป็นเลนส์ไฟเดอร์เหมือนเดิม ทุกอย่างออโตเมติกไปดูนะครับ วันนี้เปิดเทอมแล้วแต่ก็ล้างไร้ผู้คนนี่เป็นข้างหลังของไอ้โรงอาหารเลยนะ ตรงนี้ก็เดินเข้าโรงอาหารได้อู้กับกล้อง ระยะ1 เมตรตรงเนี้ย three two เ
one โอเค ตอนนี้ถ่ายเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็จะเอาไปล้างละเป็นวันหนึ่งวันจากมหาลัยมาตลาดแล้วก็ซื้อหอยไม่ได้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า บาย